ไหลๆอย่างเงี้ยไหลๆอย่างเงี้ยพูดถึงไหลๆอย่างเงี้ยนะกระดกอย่างเดียวแล้วตีออกฉีกทางขวาได้นะทางอะไรได้ปลาหมึกด้วยหมดอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยไหลกัดอ่ะกัดเหรอหรือว่าคิดไปเองวะมันกัดจริงๆมันก็ปึกๆอย่างนี้เลยอ่ะทำลงเลยมีกระดี่ไหมกระดี่มันจะมันไปแล้วมันลงมาอีกเรือไงอ้าวเหรอเรือมันไหนแล้วทำไงเหรอได้ครับแซมพี่เบียร์นี้ว่าไม่ดีก็ไม่รู้มีแบบไม่ได้ก็มีเหรอมีดิส่วนมากเรือพี่จะไม่ค่อยนะไม่ได้ไม่ใช่ว่าอะไรเลยมาถึงตัวเอง
ยิงมาทางนี้ยิงเห็นเลยยิงไปทางโน้น แต่ดูตกไว้ชั่วโมงตกไว้แต่มันเป็นฟูเต็มดีตกที่ไหนวะเนี่ยถ่ายมันไม่ต้องถ่ายปลาถ่ายมันอ่ะถ่ายมันก่อนเดี๋ยวปลาค่อยขึ้นค่อยถ่ายขึ้นมาแล้วว้ายในสุดเลย ปลาจิ๋ว สายหวานต้องหวานมีเด็ดไงพี่อย่ามาปลาหมดนะเด็กสู้คันไม่ได้หรอกคัน ไอ้แอมต้องมาอยู่ตำแหน่งพี่นะจะถ่ายสวย ก็ไม่เย็นโอ้ย ก็แล้วโอ้โหเรากลัวเบ็ดง้างนะครับเราต้องค่อยๆเล่น เบ็ดอะถ้าจะเปลี่ยนต้องเปลี่ยนแต่งอะไอเหยื่อตัวเนี้ยต้องเปลี่ยนแต่งเปลี่ยนให้สั้นหน่อยอะไร ถ้าเปลี่ยนบางทีเดี๋ยวเสียเวลาคิ้วมันเสียแบบมันทำมาผมไม่รู้นิดเดียวเหรอหวานเป็นตัวสุดท้ายเดียวนะพี่ต้องอย่างนี้พี่ผมมาหันพี่ต้องเนี้ยพี่สั่นแล้วพี่แล้วมาแล้ว กลัวไม่ได้ แชมป์นู่น กลัว ขึ้น ไม่ นู่น ได้ แชมป์ ผ่านพอดีครับ ขาดแล้วเอาเดี๋ยวเอาไปตัว เย่ อ่ะ ปลาจิ๋ว เอาสไปทั้ง เอาไปทาง ไปทั้งสวิงเลย
ไปงัดสวนมันหมุนได้หมุน อย่าโหนแรงอย่างงัดแรงไม่ใช่ปลาหมอตั้งคันไว้เฉยไม่เป็นไรไม่ต้องงัดตั้งไว้หมุนเธอต้องรีบหมุนเวลามันหยุดช่วงประมาณ100 กว่าคนบนฝั่งตั้งไว้ไม่ต้องงัดตั้งไว้เฉยก็ถือไว้เฉยไม่ต้องไปงัดยกขึ้นถือไว้อย่างนั้นแหละพอถ้ามันหยุดเราค่อยงัดถ้าไม่หยุดอย่าไปงัดส่วนมันปิดนิดเดียวนะเปิดหน้ารอบเปิดหน้ารอบ โคตรเก่งเลย เดี๋ยวพอประมาณไหนละเพลงเรามากันที่เรือไต่ต้นนะครับไต่ต้นเรือสิงห์นะครับ ลมมันแรงไปหน่อยนะ ใช่ครับมันต้องเนียนๆเนาะมันแรงเลยเหรอพี่มันไม่แรงหน่อยมันแรงเลย ลมพายุ โอ้โหนี่ถ้าแม่งกัดต้องวัดปากเลยนะเนี่ยได้โอ้จับจังหวะเยอะอยู่ ท่ามกลาง เอามา ลมพายุโน้มกระหน่ำไหล แล้วก็มีใบธงอีกใบธงที่แตกใบธงของโลคัตเตอรี่จะดังอีกได้หมดนะไม่ถามละ พี่เคยโดนไม่ขายไหม ถีบให้ได้ ไม่กินก็ไลฟ์บอยโดดน้ำให้ดูเลย พี่ว่าปลามันแอบตรงนี้นะแชมป์เนอะช่วงแบบโค้งพอดี
ปลามันมาแอบฝนไง เดี๋ยวอ้วกเปียกอะพี่ปลาอ้วกเปียก ใช่เฮ้ยดูนกดิดูนกดิ นกแบบต้านลมสุดๆอ่ะแสดงว่านกต้องมากินปลาแล้วแหละเอ๊ะหรือว่ากลับบ้าน ได้ไหมตีได้ไหมครับ นกกำลังกลับบ้านอะไรก็ไม่รู้ครับปลาก็ไม่ได้ อะไรเหรอให้ฝนอะไรมา ไม่คิด เอ้าไอ้เหี้ยติดอะไรอีกแล้ววะเนี่ยโอ้โห กูจะบอกได้กูไม่เข้าไปเก็บนะ ว่ายไปเดี๋ยวนี้ว่ายไปเอง เปิดหน้าล่องอ่ะเปิดหน้าล่องขาย มองไม่เห็นเลยเนี่ยอ่ะ ก็นี่ไงวัดกันได้ตรงนี้แหละนะตก ติด ป อะไร ลา อ่ะพี่ตีพุ่งไปนู่นนะฟู่นั่นลากไป พอแล้วช่างมาตรงนี้นะครับมาตรงไหนก็ได้ ตีออกข้างนอกดีกว่ามั้ง แล้วแต่มือยังไงก็อย่าให้ติดอีกอ่ะ เอาไม่ติดตีออกข้างนอกโดนพายุ ตีอะไรก็ได้ที่มันไม่ติดนะ นอนอย่างเตี้ยพี่นอนไปแล้วตื่นอย่างเงี้ย นี่ไม่มีใครได้นอนเลย ดีด ไม่ได้นอนได้ไงปวดวิดีโอคอลตลอดเลย จะคอยอยู่ อู้ตายแล้ว ขึ้นมาแบบไม่ได้ดู ฉันเกือบหัวกระแทกอ่ะ ฉันขึ้นมาแบบปึ้ง ยาวเข้าไปกลางไอ้ วะวะวะอย่างมันเป็นอย่างเงี้ย อุ้ยเหี้ยนั่นโอ้ยไม่อยากจะห้องสูงห้องสูง แชมป์เดี๋ยวเชือกผูกกับของตัวเนี้ยแชมป์จะได้ตีอะไรบ้างเนี่ย ที่ใต้แพเนี่ยอะไรป่ะ
เป็นดุกดิกก็พอ ปลาดุกเป็นอย่างเงี้ยว่ายลงไปแม่งวิ่งเข้ามาใส่เลย เจ๊ขวาริมไม้ขวาริมไม้ขึ้น เป็นคันของญี่ปุ่นใช่ไหม ใช่สีน้ำตาลนะครับเป็นคันลุยป่าเมซอนมาก่อนเลยแม่เนาะ ไม่ไอเจสเซนเตอร์ไง อ๋อเขียว เปิดเจอ พอตัวเองทำไม่ได้เองเป็นไงล่ะสอยเดี่ยว เป็นไงล่ะใช่ไหม เป็นไงล่ะ เงียบเชียร์โดนไต่ว่าเงียบเชียร์เจ็บหัวหรือเจ็บ